วัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเอาเจ้าตัวนี้มาใช้งานให้เพื่อนๆดูที่มันเป็นที่คล้องคอโกโปรด้วยนะแล้วเรามาดูเบื้องหลังการถ่ายเดี๋ยวเราจะถ่ายชุดว่ายน้ำด้วยเจ้ามือถือเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองเพื่อนๆก็จะได้เห็นจากมุมโกโปรตัวนี้ด้วยไปเดี๋ยวเราเริ่มลุยกันเลยดีกว่าฮะไปดูจากหัวสองข้างเลยนะโอเคดีโอเคคนว่าตัวหนังสือนี่มาแถวมุมไม้โอเคจะสวยขึ้นให้มันจิบไปให้คู่ดึงขึ้นให้สั่นก่อนนะดีมากทางนี้เดี๋ยวถ่ายลึกไปทางนี้โอ้ได้ทางนี้เลยร้านเขาอยู่เจสวยดีสวยเลยจริงเดี๋ยวล็อกโฟกัสแป๊บแขนเป็นดีแล้วได้ดีแล้วพอเป็นเมื่อกี้มันด้านข้างโอเคสวยดีมีอะไรเลยสวยตัวมาเนี่ยดีนะขายเกียรติเลยชิมมาที่นั่นแหละอันนี้ดีเป็นอย่างนี้โอ้ยที่นี่ชอบเลยสวยมันคืออะไรเนี่ย
ดี๋ยวเหลือสัก6 โมงก็ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ทันครับดูยังไงก็พระอาทิตย์ไม่น่าเห็นละโอเคไม่ได้เดี๋ยวเลยคือเป็นอันนี้เป็นตัวของเขาแต่รองเท้ามันแข็งๆก่อนได้หลบตรงนี้ก็ได้แต่วิวสวยจริงเซตนี้ที่ว่าว้าวอีกแล้วคือเหมือนว้าวอีกแล้วชุดมันได้เยี่ยมสวยสภาพบุคคลงามแล้วโฟกัสครับขามันยันแล้วไม่สวยเดี๋ยวกันต้องติดลงดีสวยโอ้โหวิวดีมากจะมีกี่คนได้ใส่ชุดว่ายน้ำเดินถ่ายในคาเฟ่มาเลยจ้ะเปลี่ยนข้างไฟดีกว่าอันนี้ดีกว่า